โอ้โหข้างหน้าจะเป็นลูกฟุตบอลต้องเดินทางยังไงเราไปเริ่มกันสวัสดีครับลุงเทพมาอีกแล้ววันนี้เรามาชมรถเด็กเล่นกันวันนี้เราจะนำรถเดินทางฝ่าฟันลูกบอลยักษ์กันว่าจะผ่านไปได้ไหมสวยด้วยแล้วก็มีเสียงด้วยเด็กๆคงชอบเรากดตามเสียงตามรูปได้เรามาชมกันเลยว่ารถคันนี้จะเดินทางผ่านลูกฟุตบอลยักษ์กันได้หรือเปล่ารถคันนี้ก็จะแล่นมาเรื่อยๆนะครับแล่นมาตามทางในระหว่างที่เดินทางมานั้นเขาจะทำยังไงดีกับลูกฟุตบอลยักษ์เดี๋ยวเราไปชมกันโอ้โหข้างหน้าจะเป็นลูกฟุตบอลต้องเดินทางยังไงเราไปเริ่มกันมาแล้วข้างหน้ามีลูกฟุตบอลเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดีสงสัยเราต้องมาทางนี้แล้วมาทางนี้โอ้เราเจออีกลูกนึงแล้วเราต้องหักขวามาแล้วเราต้องหลบรู้สึกแล้วว่าเราจะเจอลูกฟุตบอลยักษ์อีกลูกนึงแล้วแต่เราจะรอดสีเขียวไปได้หรือเปล่าโอ้เอาเรากำลังจะผ่านลูกนี้ไปได้อีกแล้วหนึ่งลูกโอ้เราจะกลับบ้านได้แล้วเราผ่านลูกบอลยักษ์มาเป็นผลสำเร็จแล้วเราโชคดีจังเลยวันนี้ลุงก็ขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าเราจะแนะนำเรื่องรถให้ดูอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย